ฝนตกหนักวันแรก 29 จังหวัด 4 ภาครับมือ วันนี้คลื่นลมแรง ทะเลอันดามันตอนบน และอ่าวไทยตอนบน บริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ใกล้กับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ 4 ภาคหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู นครพนม สกลนคร ยะโสธร มุกดาหาร มหาสารคาม กาฬสินธุ์ อำนาจเจริญ 101 อุบลราชธานี ศรีสะเกษ กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สระแก้ว ปราจีนบุรี ระยอง ฉะเชิงเทราตราด จันทบุรี เพชรบุรี ชุมพร ประจวบคีรีขันธ์ พังงา ระนอง ภูเก็ต